รุมตื้อหมอพยาบาลกลางห้องฉุกเฉินไม่พอใจรักษาช้าทำเพื่อนดับสาวขอโทษโรงพยาบาลแล้วหลังลูกรอรักษาห้องฉุกเฉินเพียง 9 นาทีโพสต์ติ่งการบริการแพทย์ชี้ญาติไม่ควรเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อความสะดวกในการช่วยชีวิตคนไข้พยาบาลเผยงานห้องฉุกเฉินล้นมือทำให้ศักยภาพช่วยคนไข้ลดลงผมขอปิดเพลงอีพิกไปก่อนนะครับโอเคข่าวเกี่ยวกับห้องฉุกเฉินเหล่านี้มักจะเวียนมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งสังคมเองก็มีหลากหลายความคิดเห็นแตกต่างกันไปวันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจแผนก ER ครับว่าห้องฉุกเฉินเนี่ยมันต้องฉุกเฉินแค่ไหนถึงเรียกว่าฉุกเฉินใครเป็นคนกำหนดแล้วทำไมห้องนี้ถึงขึ้นชื่อว่าเป็น Everything Rooms ครับจริงๆแล้วห้องฉุกเฉินมันก็ตรงตัวเลยนะครับนั่นก็คือมีไว้เพื่อให้บริการผู้ป่วยนอกที่มีอาการฉุกเฉินและต้องได้รับการดูแลโดยทันทีเมื่อมีผู้ป่วยเข้ามาแผนกฉุกเฉินก็จะทำการเข้าช่วยเหลือรักษาประเมินอาการหลังจากที่ผู้ป่วยอาการคงที่ก็จะส่งผู้ป่วยไปยังแผนกเฉพาะทางอื่นๆต่อไปทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าอาการที่เรียกว่าฉุกเฉินเนี่ยทางห้องฉุกเฉินเขาแยกกันยังไงหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าในขณะที่คุณรอพยาบาลเรียกคิวเพื่อเข้าพบแพทย์เนี่ยคุณได้ผ่านระบบคัดกรองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งในระบบคัดกรองเนี่ยทางการแพทย์เขาจะเรียกว่า triage ก็เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ถูกต้องและรวดเร็วและง่ายต่อการจัดสรรทรัพยากรภายในโรงพยาบาลวิธีการคัดกรองเนี่ยก็จะมีแพทย์หรือพยาบาลที่ชำนาญการด้านการคัดกรองมาถามคำถามเราต่างๆนานาครับส่วนใครที่ไม่สามารถตอบคำถามได้แพทย์ก็จะสอบถามคนที่มากับคนไข้หรือใช้วิธีสังเกตอาการวิธีอื่นครับซึ่งเกณฑ์ของ triage เนี่ยมันก็มีหลากหลายครับแต่ของไทยเราจากประกาศคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินพ.ศ. 2554เราใช้เกณฑ์ที่เรียกว่า ESI ครับโดยระบบนี้เนี่ยถูกออกแบบโดยประเทศอเมริกาในปีค.ศ. 1990ปัจจุบันได้รับการยกย่องว่าเป็น Gold Standard ในหลายๆประเทศเช่นออสเตรเลียแคนาดาแล้วก็สหราชอาณาจักรครับโดย ESI เนี่ยจะมีการแบ่งผู้ป่วยออกเป็น5ระดับครับนั่นก็คือระดับที่1สีแดงคือฉุกเฉินวิกฤตจะได้รับการตรวจรักษาในทันทีระดับที่2สีเหลืองคือฉุกเฉินเร่งด่วนจะได้รับการตรวจรักษาภายใน15นาทีระดับที่3สีเขียวคือฉุกเฉินไม่เร่งรีบแปลว่าอะไรวะฉุกเฉินไม่เร่งรีบโอเคช่างมันครับจะได้รับการตรวจรักษาภายใน1ชั่วโมงระดับ4สีขาวคือผู้ป่วยทั่วไประดับ5สีดำคือผู้รับบริการสาธารณสุขอื่นๆโดยไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรใดๆของโรงพยาบาลซึ่งระดับ4และระดับ5เนี่ยไม่มีกำหนดเวลาในการตรวจรักษานะครับและเวลาที่เขากำหนดเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกโรงพยาบาลนะครับเวลาจะแตกต่างกันออกไปตามศักยภาพของแต่ละโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลใหญ่หน่อยก็เร็วหน่อยครับโรงพยาบาลเล็กก็ช้าหน่อยโดยขั้นตอนในการคัดกรองของ ESI ก็จะมี4ขั้นตอนครับขั้นแรกประเมินว่าผู้ป่วยต้องการการช่วยชีวิตทันทีหรือมีโอกาสเสียชีวิตหรือไม่ถ้าใช่ให้จัดเป็นระดับที่1หรือว่า ESI 1ครับขั้นที่2ผู้ป่วยจะมีความเสี่ยงหรือไม่ถ้าปล่อยให้รอตรวจในห้องฉุกเฉินถ้าใช่ให้จัดเป็น ESI 2ครับขั้นที่3ให้พิจารณาจากสัญญาณชีพว่าอยู่ในโซนอันตรายหรือไม่โดยถ้าผิดปกติเนี่ยผู้ป่วยจะถูกกำหนดให้เป็น ESI 2แต่ถ้าปกติจะต้องไปพิจารณาคู่กับขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นที่4เป็นการพิจารณาทรัพยากรที่ใช้ในห้องฉุกเฉินถ้าใช้มากกว่า1อย่างให้กำหนดเป็น ESI 3ถ้าใช้แค่1อย่างให้กำหนดเป็น ESI 4ส่วนถ้าไม่ใช้เลยเนี่ยให้กำหนดเป็น ESI 5ครับเกณฑ์ที่ผมเล่าไปเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ในห้องฉุกเฉินนะครับแต่ว่าผู้มารับบริการในโรงพยาบาลทั้งผู้ป่วยนอกหรือห้องฉุกเฉินจะผ่านการคัดแยกทั้งหมดครับจริงๆแล้วมันก็มี primary triage แล้วก็ secondary triage อีกแต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปครับเอาเป็นว่าถ้าได้รับการคัดกรองและเข้าเกณฑ์ระดับที่1หรือ2เนี่ยคุณจะถูกส่งตัวไปยัง ER ครับส่วนระดับที่3 4 5คุณจะถูกกำหนดให้เป็น OPD หรือผู้ป่วยนอกนั่นแหละครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าคุณอาการแย่ลงกลายเป็นระดับ1หรือ2ก็จะมีการส่งตัวคุณไปที่ ER ครับทีนี้ถ้าทุกอย่างมันรันไปได้ตามระบบเนี่ยดราม่ามันก็คงไม่เกิดครับแต่อาการป่วยหรืออุบัติเหตุเนี่ยมันไม่กำหนดเวลาครับบางทีมันก็มาตอนที่แผนกตามปกติในโรงพยาบาลปิดไปแล้วเหลือแค่ ER ที่เปิดตลอด24ชั่วโมงทำให้ทุกอย่างต้องไหลไปรวมกันที่ ER
เป็นที่มาของคำเรียกติดตลกว่า everything room ซึ่งความวายป่วงมันก็เกิดตอนนี้นี่แหละครับนึกภาพว่าคุณนอนอยู่ดีๆจู่ๆก็เกิดปวดท้องมากๆขึ้นมาแบบหาสาเหตุไม่ได้ปวดจนต้องแบกตัวเองมาโรงพยาบาลพอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็ให้คุณรอบริเวณ ER รอแล้วรอเล่าก็ยังไม่ได้รับการตรวจสักทีความไม่พอใจเริ่มสะสมจนระเบิดด่ากราดคุณหมอต่างๆนานาหรือบางทีใครก็ไม่รู้มาทีหลังแต่ดันได้ตรวจก่อนซะงั้นเรียกได้ว่าโมโหจนกำหมัดกัดฟันกันสุดๆสาเหตุมันก็มาจากระบบคัดกรองที่ผมเพิ่งเล่าไปนั่นแหละครับคือถ้าคุณไปแผนกปกติเนี่ยคุณก็จะได้รับบัตรคิวรอเรียกคิวครับแต่ถ้าคุณอยู่ ER เขาจะลำดับตามความฉุกเฉินครับทำให้คนไข้บางคนต้องรอนานบางคนได้รับการรักษาก่อนนั่นเองครับฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งหงุดหงิดนะครับเข้าใจครับว่าคนมันป่วยมันก็ต้องไปหาหมอสิวะแต่มันมีทางเลือกอีกหลากหลายครับเช่นลองหายากินเพื่อบรรเทาอาการก่อนเพื่อรอเวลาที่แผนกเฉพาะทางเปิดให้บริการแล้วค่อยไปหาหมอหรือถ้ารอไม่ไหวจริงๆก็ลองหาโรงพยาบาลที่มีคลินิกพิเศษนอกเวลาดูก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับส่วนถ้าใครมีความคิดว่าก็ไปหาหมอในเวลาคนมันเยอะไปหา ER แบบนี้แหละคนน้อยดีผมอยากให้คุณเลิกคิดแบบนี้นะครับเพราะว่าคุณอาจจะไปละเมิดสิทธิ์ของผู้ป่วยฉุกเฉินเพิ่มภาระงานที่ไม่จำเป็นของห้องฉุกเฉินก็ได้ครับนอกจากนี้คุณอาจจะมีคำถามว่าแล้วทำไมไม่เพิ่มจำนวนหมอให้เพียงพอล่ะจะได้ดูแลคนไข้ได้สะดวกรวดเร็วคืองี้ครับในการรับเคสฉุกเฉินครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้องการจำนวนคนในการทำแต่ละหน้าที่อยู่แล้วครับอย่างเช่นคนหนึ่งเป็นทีมลีดเดอร์ที่คอยสั่งการคอยตัดสินใจต่างๆคนหนึ่งทำหน้าที่เมนเทนแอร์เวย์คนหนึ่งปั๊มหัวใจคนหนึ่งคอยจดเรคคอร์ดซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยจะต้องใช้ประมาณ7คนครับแต่ในการทำงานจริงๆเนี่ยมันจะเหลือแค่ 3-4 คนเท่านั้นเช่นในขณะที่หมอ ER เป็นทีมลีดเดอร์คอยสั่งการก็ต้องปั๊มหัวใจไปด้วยหรือพยาบาลเจาะเลือดคนไข้เสร็จก็ต้องวิ่งมาจดเรคคอร์ดไปด้วยยิ่งถ้าอุบัติเหตุที่มีคนเจ็บเยอะๆเนี่ยบันเทิงครับบางทีก็ต้องกระจายผู้ป่วยไปหลายโรงพยาบาลเพราะว่าบุคลากรไม่พอนั่นแหละครับยกตัวอย่างเช่นนายแพทย์เอกภัทรระหว่างบ้านนายแพทย์ชำนาญการสาขาเวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลอุดรธานีและหัวหน้าศูนย์สั่งการ1669ประจำจังหวัดอุดรธานีให้สัมภาษณ์กับ The Coverage วันที่ 23 พฤศจิกายน ปี คศ. 2021 ว่าในส่วนของตำแหน่งงานที่สำคัญอย่างนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์หรือพาราเมดิกทางกระทรวงสาธารณสุขไม่มีตำแหน่งนี้ให้นะครับทำให้โรงพยาบาลก็ต้องออกเงินจ้างเองเป็นลูกจ้างรายวันซึ่งก็กลายเป็นภาระของทางโรงพยาบาลไปจริงๆแล้วพาราเมดิกเนี่ยมีการผลิตบุคลากรเพิ่มทุกปีแต่เมื่อจบออกมาแล้วกลับไม่มีตำแหน่งงานรองรับรวมถึงไม่มีค่าตอบแทนที่เหมาะสมเช่นเดียวกับพยาบาลวิชาชีพที่เรียนเฉพาะทางเพื่อทำงานในห้องฉุกเฉินซึ่งพบว่าเมื่อเรียนมาแต่กลับไม่ได้รับค่าตอบแทนเพิ่มพยาบาลวิชาชีพส่วนใหญ่จึงมักเลือกเรียนเฉพาะทางในสาขาอื่นมากกว่าสิ่งเหล่านี้จึงทำให้งานของห้องฉุกเฉินไม่ได้รับการพัฒนาครับนอกจากเรื่องรอการรักษาเนี่ยก็ยังมีหลายเรื่องที่คนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับห้องฉุกเฉินนะครับผมเคยได้ยินเรื่องดราม่าที่ว่าไปหาหมอที่ ER ในโรงพยาบาลต่างจังหวัดแล้วหมอเวรไม่รีบรักษามัวแต่นั่งอยู่หน้าจอคอมเล่น Facebook หรือเล่นเกมอยู่เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องมาจากการที่ประเทศไทยยังขาดแคลนหมอเฉพาะทางฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกลนี่แหละครับเราเลยแก้โดยการใช้ระบบให้คำปรึกษาด้านการแพทย์ฉุกเฉินทางไกลหรือว่า Emergency Telemedicine เป็นระบบการสื่อสารระหว่างหมอเวรเฉพาะทางฉุกเฉินของโรงพยาบาลระดับสูงกับหมอเวรห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกลที่อาจจะยังมีประสบการณ์น้อยผ่านทางหน้าจอคอมที่จะช่วยให้คนไข้ฉุกเฉินเข้าถึงการรักษาได้อย่างรวดเร็วทันท่วงทีเพื่อลดอัตราการตายและพิการนั่นเองครับนายแพทย์สมศักดิ์เทียมเก่าได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเข้าใจผิดของคนไทยเกี่ยวกับห้องฉุกเฉินไว้เมื่อวันที่ 25 มกราคม พศ 2561 ในอีกหลายประเด็นครับเช่นเมื่อผู้ป่วยมาโรงพยาบาลต้องได้รับการตรวจเสมอซึ่งประเด็นนี้คุณหมอบอกว่าการตรวจรักษาที่เหมาะสมนั้นต้องตรวจให้ตรงกับแพทย์ที่มีความถนัดความสามารถในการรักษาโรคนั้นๆเช่นเป็นภาวะมองเห็นไม่ชัดมานานเป็นเดือนแต่เพิ่งมาหาหมอวันนี้ตอน 20:00 นก็ต้องการให้หมอตรวจประเมินรักษาเลยซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่จะนัดให้พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคตาในภายหลัง
แต่ผู้ป่วยก็ไม่เข้าใจครับต้องการให้ตรวจเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ตรวจให้ก็ไม่พอใจอาจจะเกิดเป็นการร้องเรียนขึ้นได้ไอ้หมออีกหนึ่งความเข้าใจผิดก็คือทุกโรงพยาบาลสามารถรักษาได้ทุกโรคต้องเข้าใจใหม่นะครับว่าห้องฉุกเฉินจะสามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเท่านั้นไม่สามารถรักษาจนหายหรือได้คำตอบว่าเป็นโรคอะไรในสำหรับบางโรคนะครับซึ่งแต่ละโรงพยาบาลก็มีความสามารถแตกต่างกันไปในการให้การรักษาขึ้นกับระดับของโรงพยาบาลความพร้อมของแพทย์และก็ทีมครับดังนั้นการที่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่ห้องฉุกเฉินนั้นไม่ได้ทำให้ผู้ป่วยหายได้ทั้งหมดไม่สามารถให้การรักษาได้ทุกกรณีแต่จำเป็นต้องให้การนัดหมายมารักษาต่อเนื่องหรือส่งต่อไปรักษาในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ต่อไปครับซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถหาอ่านต่อได้นะครับสุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจถึงฟังก์ชันของห้องฉุกเฉินจริงๆนะครับว่ามันมีเงื่อนไขอยู่หรืออย่างการบริการทางการแพทย์เนี่ยมันไม่เหมือนกับการให้บริการอื่นๆที่เราจะใช้วลีเด็ดที่ว่าลูกค้าคือพระเจ้าได้นะครับจริงอยู่ที่หมอต้องรักษาคนไข้แต่สำหรับห้องฉุกเฉินมีความจำเป็นที่จะต้องจัดสรรความเร่งด่วนกับความเป็นความตายของผู้มาใช้บริการซึ่งวันนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่คนที่ฉุกเฉินที่สุดมันมีเงื่อนไขที่เราต้องทำตามที่เราต้องยอมรับอยู่นะครับสำหรับใครมีมุมมองหรือความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับห้องฉุกเฉินอย่างไรหรือว่าถ้าคุณเป็นแพทย์และพยาบาลที่ทำงานในห้องฉุกเฉินแล้วมีเรื่องอยากจะแชร์ก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับและสำหรับคนที่เข้ามาดูช่องของเราเป็นครั้งแรกแล้วชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อยากจะรบกวนกดซับให้พวกเราหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้อีกสำหรับเรื่องหน้าเราจะพาไปสำรวจเรื่องไหนกันต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับ